ดาราด้วยนะไม่รู้อ่ะนี่นะคะใช่ไหมมีมันทุกอย่าง30 บาทใส่ตรงรถแม่แครอทได้ไหมคะเออเดี๋ยวใส่30 ครับจ้ะขอบคุณค่ะทอดไข่
ถ้าอร่อยก็มาไม่อร่อยถ้าอร่อยต้องกินหมดแล้วสวัสดีพี่อย่างป้า คนเดินน่ะมันมีอยู่แล้วแหละไอ้คน อร่อยใจมีบุญมากเราจะถ่ายทอดผัดอะไรก็ไปเจอแต่มันมาเปล่าวะ มาเปิดไกด์อะไรเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่ออกมา เรายอมผมขึ้นนะ
ไม่ต้องซื้อมา ข้าวต้มมัดเนี่ย 235ต่อยไปอีกแบบนึงแต่เราไม่ทำนะเสียเวลา